ไหนๆวันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านปอดก็เลยอยากจะถามว่าถ้าคุณมีบุหรี่วางอยู่2อัน1บุหรี่ธรรมดา2บุหรี่ไฟฟ้าคุณจำเป็นต้องเลือกจริงๆคุณจะเลือกอันไหนคะวันนี้คุณไม่มี3ตัวช่วยไม่สามารถโทรหาเพื่อนได้ค่ะสิ่งที่ผมคิดนะที่อันตรายน้อยกว่าก็น่าจะเป็น99% ของประชากรโลกหายใจไม่ถูกต้องปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราหายใจไม่ถูกต้องมันจะเกิดอะไรขึ้นต่างหากคนเราเนี่ยหายใจทางปากคือปากมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้ความชื้นกรองสิ่งสกปรกหรือว่าเพิ่มแรงดันอากาศบางคนก็ปากเหม็นด้วยลามไปถึงเวลานอนเลยครับนอนกรนแค่เปลี่ยนการหายใจจากทางปากไปทางจมูกก็สวยขึ้นแล้วคางมาจมูกโด่งจริงไหมคะอาจารย์ผมว่ามันก็มีส่วนทำให้รูปหน้าเปลี่ยนได้เวลาเราตื่นเต้นเนี่ยชอบหายใจสั้นลงเวลาเรารู้สึกไม่ดีชอบถอนหายใจหรือว่าเวลาเราเศร้าเนี่ยก็ชอบสะอึกสะอื้นร้องไห้อาการเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการหายใจอย่างไรบ้างไหมคะก็ต้องบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดมากเลยบางทีเราจะมีการหายใจลึกๆเป็นช่วงไหนเราเครียดทำไมเราถอนหายใจได้แพนิคเนี่ยคนที่เขามีอาการเขาจะเหมือนจะตายเลยภาพมันเริ่มมืดลงนะครับปากก็ชาหน้าก็ชามือเท้าเนี่ยเกร็งจีบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ดร. Talk Podcast รายการที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆอยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันวันนี้หมออยากคุยเกี่ยวกับเรื่องการดำรงชีวิตคนเราเนี่ยสามารถขาดอาหารก็สามารถอยู่ได้ประมาณ7วันถ้าขาดน้ำสามารถอยู่ได้ประมาณ3วันแต่ว่าถ้าเราขาดอากาศแค่เพียงไม่กี่นาทีเราก็สามารถตายแล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเช่นปอดหัวใจหรือว่าสมองจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาคราวนี้คุณเคยสงสัยไหมว่าตอนนี้เราหายใจเป็นยังไงบ้างคุณหายใจได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณหายใจไม่ดีนั้นสามารถทำให้คุณเกิดโรคร้ายต่างๆตามมาได้วันนี้หมอเลยอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องปอดการหายใจอย่างมีประสิทธิภาพว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้ไหมหมอเลยเชิญอาจารย์ที่หมอเป็นแฟนคลับมานานนะคะวันนี้โชคดีมากเลยค่ะที่ได้คิวอาจารย์มาปกติแล้วอาจารย์จะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะอาจารย์แทนสวัสดีค่ะสวัสดีครับเชิญอาจารย์แทนแนะนำตัวหน่อยค่ะได้ครับผมนายแพทย์ธนียวันนะครับหรือชื่อแทนนะครับผมเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่อเมริกาตอนนี้ก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านโรคปอดการปลูกถ่ายปอดแล้วก็วิกฤตบำบัดซึ่งก็คือการดูแลคนไข้ใน ICU ครับขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่วันนี้อุตส่าห์มายินดีครับผมคราวนี้อาจารย์จะมาอยู่นานไหมคะเนี่ยก็น่าจะถึงปลายปีครับอ๋อดีเลยค่ะก็วันนี้ค่ะอยากจะมาชวนอาจารย์คุยเกี่ยวกับเรื่องการหายใจโรคเกี่ยวกับปอดนิดนึงอะค่ะที่อาจารย์น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วค่ะยินดีครับผม99% ของประชากรโลกหายใจไม่ถูกต้องคุณเจมส์เนสเตอร์ Scientific Journalist ผู้สื่อข่าวด้านวิทยาศาสตร์ได้บอกไว้ว่าคนเราเนี่ยหายใจไม่ถูกวิธีคราวนี้ค่ะก็คือสตั๊ดดี้ต่างๆอาจจะมีตัวเลขแตกต่างกันก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการหายใจที่ถูกวิธีควรหายใจแบบไหนอะคะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขออธิบายนิดหนึ่งว่าการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยมันขึ้นกับสถานการณ์ของเรานะครับเช่นว่าเราพักผ่อนอันนี้ก็ต้องหายใจช้าถูกไหมครับถ้าในช่วงที่เราออกกำลังกายอันนี้แน่นอนว่าก็ต้องหายใจเร็วขึ้นนี่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราหายใจไม่ถูกต้องมันจะเกิดอะไรขึ้นต่างหากล่ะครับแล้วอะไรที่คือการหายใจที่ไม่ถูกต้องนะครับมีการยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับเช่นถ้าเกิดว่าในสภาวะที่เราทำงานแล้วเราเคร่งเครียดเราอาจจะมีแนวโน้มที่จะหายใจสั้นช้าหรือบางครั้งหยุดหายใจนะครับมันจะเกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อต่างๆแล้วเราอาจจะทำให้เป็นการหายใจที่ไม่มีประสิทธิภาพปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็เกิดโรคต่างๆตามมานะทีนี้เวลาที่เราหายใจเนี่ยในช่วงเวลาที่เราปลอดโปร่งสบายนะครับมันก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานสูงที่สุดอันเนี้ยต้องขออธิบายว่ากลไกการหายใจของเรามันทำได้ยังไงก่อนนะครับปกติเนี่ยเราจะมีระบบประสาทอัตโนมัติในการควบคุมการหายใจแบ่งเป็น2ระบบด้วยกันระบบแรกก็คือ sympathetic nervous system อันนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบประสาทที่ใช้ในการกระตุ้นร่างกายของเราเวลาที่เราจำเป็นจะต้องเผชิญเหตุการณ์ที่ดูน่ากลัวใช่ไหมฮะเช่นการวิ่งหนีสิ่งอันตรายต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกระบบหนึ่งที่มาคัดค้านกันก็คือ parasympathetic nervous system อันนี้ก็จะเป็นระบบประสาทที่ถูกกระตุ้นเวลาที่เราพักผ่อนกำลังสบายใจอยู่ทีนี้ลองคิดดูซิว่าถ้าเราพักผ่อนแล้วเกิดเราไปกระตุ้นผิดระบบจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ถูกไหมครับใช่ค่ะแต่ในทางกลับกันถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้แรงเยอะๆแล้วเราไปกระตุ้นระบบพักผ่อนอันนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันขึ้นกับสถานการณ์นะครับกลไกการหายใจของเราเนี่ยกล้ามเนื้อหลักก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมนะครับซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณทรวงอกตรงนี้นะฮะมันจะอยู่ใต้ปอดของเราพอดีนะครับแบ่งช่องระหว่างปอดแล้วก็ช่องท้องของเรานะครับตัวนี้เป็นกล้ามเนื้อหลักดังนั้นถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อหลักมันต้องทำงานมากที่สุดถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำงานน้อยเนี่ยแน่นอนว่าก
การหายใจของเราประสิทธิภาพก็จะต้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามมันก็มีกล้ามเนื้อส่วนอื่นซึ่งเป็นกล้ามเนื้อรองลงมานะครับเราเรียกกล้ามเนื้อตรงนี้ว่าเป็น accessory muscle นะครับซึ่งก็เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างซี่โครงของเรานะครับตรงนี้กล้ามเนื้อตรงคอของเรานะครับเราจะสังเกตได้ว่าปกติถ้าเราหายใจอย่างคุยกันอย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่ค่อยได้มีการใช้กล้ามเนื้อรองเท่าไหร่นะครับเราควรจะใช้กล้ามเนื้อหลักคือกระบังลมนะฮะแต่ถ้าเราหายใจลึกอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เป็นการดึงกระบังลมลงไปข้างล่างแต่ในขณะเดียวกันถ้าลองสังเกตตรงช่องคอผมดีๆนะฮะเวลาที่เราหายใจเต็มที่มันจะเกิดเหมือนเป็นแบบเฮือกๆนิดนึงมันจะเฮือกนิดนึงแล้วก็เห็นกล้ามเนื้อตรงคอชัดขึ้นนะครับถ้าเราหายใจให้ถูกต้องแล้วเราจะได้ปริมาณอากาศเข้าไปในปอดของเราเยอะเนี่ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อกระบังลมนะครับแต่ถ้าเราดันไปใช้ผิดเช่นเราหายใจตื้นๆแล้วเราใช้กล้ามเนื้อหน้าอกกับกล้ามเนื้อตรงคอเนี่ยมันจะได้แค่อากาศเข้าไปนิดเดียวแล้วปัญหาคือเวลาที่เราตื่นเต้นเวลาที่เราเครียดเรามักจะลืมการหายใจด้วยกระบังลมเราจะหายใจด้วยกล้ามเนื้อพวกนี้ซึ่งประสิทธิภาพมันน้อยกว่าแล้วพอไปนานๆเข้ากระบังลมของเรามันอ่อนแอลงด้วยซ้ำไปถ้าเราหายใจด้วยกล้ามเนื้อเล็กๆบ่อยๆนะครับนั้นอันนี้เป็นกลไกการหายใจที่อยากจะให้ทราบกันไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าถึงว่าแล้วเราจะหายใจยังไงให้มันถูกต้องได้นะครับเพราะว่าการหายใจของคนเราหลายครั้งเราใช้แต่ระบบอัตโนมัติซึ่งบางทีมันหลอกเราได้เหมือนกันหลอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราเครียดแต่เราก็จะไม่หายใจเต็มที่ทำให้เรายิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ครับก็คือทำให้ประสิทธิภาพของร่างกายยิ่งแย่ลงไปอีกถูกไหมคะถ้าสมมติว่าเราหายใจไม่ถูกวิธีใช่ฮะคราวนี้อาจารย์พอมีทริคไหมคะว่าถ้าสมมติเราจะหายใจให้ถูกวิธีโดยใช้กระบังลมเนี่ยเราควรจะหายใจประมาณไหนอะคะสิ่งแรกที่เราต้องมีก่อนนะครับก็คือสติถ้าเกิดคนเราไม่มีสติเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็คือว่าระบบอัตโนมัติของร่างกายเนี่ยมันทำงานด้วยตัวมันเองโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปสั่งการมันแต่ถ้าเรามารับรู้มีสติกับการหายใจของเราเนี่ยเราจะสามารถควบคุมกล้ามเนื้อกระบังลมได้เวลาที่เราหายใจเข้าเนี่ยแนะนำว่าให้หายใจผ่านทางจมูกก่อนนะครับเข้าทางจมูกลึกๆมันจะทำให้กระบังลมของเราเนี่ยดันตัวลงด้านล่างดันช่องท้องลงไปข้างล่างแล้วก็ปอดของเราเนี่ยก็จะขยายตัวตามเป็นการนำอากาศเข้าสู่ปอดนะครับแล้วเวลาหายใจออกถ้าให้ดีก็หายใจออกทางจมูกเหมือนเดิมนั่นแหละครับนะฮะมันก็ค่อยๆออกมาการทำแบบนี้โดยที่เราใช้สติค่อยๆนับกับการหายใจเช่นบางคนในการนั่งสมาธิก็จะทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่นั่งสมาธิบางคนอาจจะเคยได้ยินการหายใจแบบต่างๆเช่น box breathing ใช่ไหมฮะเช่นการหายใจ4-7-8หรือบางคนจะใช้ตัวเลขอื่นก็ได้นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีไว้เพื่อกำหนดสติของเราให้รับรู้กับการหายใจตลอดเวลาทำให้เราหันมาเข้าใจมันมากขึ้นทีนี้ถามว่าทำไมเราต้องหายใจทางจมูกด้วยทำไมไม่ใช้ทางปากนะครับต้องบอกอย่างนี้จมูกเราเนี่ยมันมีหน้าที่หลายอย่างแรกก็คืออากาศที่ผ่านจมูกนะครับมันจะมีการปรับอุณหภูมิให้เข้ากับร่างกายที่เราต้องการนะฮะจะมีการกรองสิ่งสกปรกเช่นฝุ่นต่างๆนะเพราะมันมีขนจมูกแล้วก็มีเยื่อเมือกที่เอาไว้ดักจับฝุ่นต่างๆได้นะฮะแล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความดันนะครับถ้าเราหายใจผ่านทางจมูกเนี่ยมันจะมีการปรับความดันของอากาศให้มันเหมาะสมด้วยดังนั้นอากาศที่เข้าไปเนี่ยจะมีทั้งอุณหภูมิที่เหมาะสมปราศจากสิ่งที่มันสกปรกเจือปนนะครับแล้วก็มีแรงดันที่เหมาะสมอีกอย่างหนึ่งซึ่งหลังๆก็จะมีคนพูดถึงกันก็คือระบบที่เราเรียกว่าไนตริกออกไซด์นะอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยหลายคนจะรู้จักนะครับไนตริกออกไซด์เป็นตัวที่เอาไว้ขยายเส้นเลือดนะครับถ้ามันออกมาในเวลาที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นนะแต่มันไม่มีแค่นั้นมันสามารถที่จะเป็นสารที่เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคได้นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราต้องเข้าเรื่องกันนะครับจะได้เข้าใจอันนี้คือวิธีในการหายใจทางจมูกถ้าเราต้องหายใจทางจมูกมันก็จะช่วยในเรื่องนี้ปัญหาคือคนเราเนี่ยหายใจทางปากมากกว่าแล้วก็ลืมด้วยค่ะอาจารย์ที่ถามว่าการหายใจทางปากมันมีปัญหายังไงนะครับก็ต้องบอกว่าการหายใจทางปากเนี่ยคือปากมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้ความชื้นนะครับกรองสิ่งสกปรกหรือว่าเพิ่มแรงดันอากาศรวมทั้งมันไม่ได้มีไนตริกออกไซด์อยู่ในช่องปากด้วยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราหายใจทางปากเนี่ยมันจะทำให้ปากข้างในแห้งคอแห้งใช่แห้งมากๆรู้อะไรไหมครับว่าฟันของเราเนี่ยมันจะเป็นจะต้องใช้น้ำลายในการที่ทำให้มันไม่ผุนะครับเพราะว่ามีสารต่างๆที่ทำให้ฟันของเรามันแข็งแรงตลอดเวลาทีนี้ถ้ามันแห้งล่ะมันก็ผุง่ายสิจ้ามันก็ผุง่ายบางคนก็ปากเหม็นด้วยเพราะว่าน้ำลายเหล่านี้เนี่ยแหละมันมีสารฆ่าเชื้อโรคนะครับมีเยอะแยะเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำลายเราไม่มีมันแห้งไปโอกาสที่เราจะเกิดการติดเชื้อการเจ็บคอต่างๆมันก็จะสูงขึ้นนะครับบางคนก็ลามไปถึงเวลานอนเลยครับนอนกรนใช่ไหมหยุดหายใจในขณะหลับมันมาร่วมกันทั้งหมดซีเควนซ์เลยเนาะอาจารย์ใช่ครับแต่ทีนี้เนี่ย
ตัวการหายใจทางปากเองมันสามารถทำให้รูปหน้าของเราเปลี่ยนได้ด้วยอันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยมีคนสังเกตเท่าไหร่แต่ว่ามักจะเป็นในเด็กเด็กที่เป็นภูมิแพ้ทำให้หายใจทางจมูกไม่ได้เขาก็ต้องหายใจสักทางหนึ่งก็คือทางปากถูกไหมครับถูกค่ะนี่เวลาเขาหายใจทางปากเนี่ยตัวลิ้นเนี่ยมันมักจะอยู่ข้างล่างมันไม่ได้เอาไปแปะไว้ที่เพดานบนการเป็นแบบนี้เนี่ยจะทำให้เพดานบนเนี่ยไม่ค่อยเจริญนะครับแล้วก็รูปของฟันเนี่ยก็จะผิดไปนะครับมีต้องดัดฟันต้องฟันเกยฟันผิดปกติเยอะนะครับถ้าทางทันตแพทย์เขาจะบอกว่าเป็น occlusion ที่ผิดปกติคือการสบฟันมันผิดปกติไปแล้วมันก็จะมีรูปหน้าที่ไม่เหมือนคนอื่นที่เพี้ยนไปใช่ไหมมันจะเป็นรูปหน้าที่เราเรียกว่า long face syndrome คือหน้ายาวๆนะก็คือทำให้รูปหน้าเปลี่ยนได้แค่เปลี่ยนการหายใจจากทางปากเป็นทางจมูกก็สวยขึ้นแล้วคางมาจมูกโด่งจริงไหมคะอาจารย์ผมว่ามันก็มีส่วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้ด้วยครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็แน่นอนการหายใจทางปากมันก็หน้ามันก็อาจจะยื่นขึ้นมานิดนึงบางคนกรามก็ยื่นทำให้ดูลักษณะแปลกประหลาดแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้นคืออาจจะทำให้ระบบposture ของร่างกายต่างๆก็ผิดปกติไปด้วยบางคนเขาหน้าอย่างเงี้ยงอนิดนึงงอห่อเหี่ยวนะครับมันก็จะทั้งกล้ามเนื้อทุกอย่างมันก็มีปัญหาหมดแล้วมันก็เป็นการหายใจไม่เต็มประสิทธิภาพสมมุติผมนั่งอย่างเงี้ยการใช้กำลังลมในการหายใจมันยากกว่าการที่เรานั่งตรงๆอยู่ถูกไหมฮะก็มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของคนเราเหมือนกันครับผมโหอาจารย์แค่พูดเรื่องของการหายใจนี่มันก็มีหลากหลายมากเลยนะคะว่าวิธีการต่างๆกระทั่งเรื่องความสวยความงามโพสเจอร์ต่างๆเนี่ยค่ะคราวนี้ก็คืออยากให้อาจารย์ลองสาธิตให้ดูง่ายๆค่ะอาจารย์ว่าถ้าสมมติว่าเราจะหายใจให้ถูกวิธีอย่างถูกวิธีเนี่ยค่ะอย่างผู้ชมเนี่ยก็ที่อาจารย์ว่า1 2 3เนี่ยค่ะควรจะนับแล้วก็หายใจยังไงบ้างคะอาจารย์โชว์เลยได้ไหมคะได้เลยครับก่อนอื่นนะครับอยากจะให้นั่งตัวตรงนิดหนึ่งเพราะว่าถ้านั่งอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะถ้าเรานั่งตัวตรงปอดเรามันจะสามารถขยายได้เต็มที่แล้วก็ต้องเป็นท่านั่งเพราะว่าอวัยวะในช่องท้องของเรามันจะได้หล่นลงไปข้างล่างนะถ้าเรานอนปุ๊บเนี่ยมันดันขึ้นมาข้างบนกำลังลมทำงานยากหน่อยนะครับแล้วก็แบบนี้หายใจเข้าทางจมูกแล้วก็นับช้าๆอาจจะเป็นใช้วิธี4-7-8อย่างที่เราก็ได้คือหายใจเข้านับ4 วินาทีค้างไว้ประมาณ7 วินาทีแล้วก็หายใจออก8อย่างนี้ได้อย่างเงี้ย2 3 4เต็มปอดปุ๊บค้างแบบ1 1 2 3 4 5 6 7ถ้าไม่ไหวที่7ก็ไม่เป็นไร5ก็ได้แล้วก็หายใจออกช้าๆนะถ้าเราหายใจเต็มที่เนี่ยกระบังลมเรามาดันไปข้างล่างท้องมันจะป่องออกนิดนึงนะครับบางทีถ้าเราไม่รู้ว่าท้องป่องท้องยุบเนี่ยวิธีก็คือจับหน้าอกเรามือนึงจับท้องมือนึงดูว่ามันขับกระเพื่อมไหมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมหายใจโดยที่ใช้แค่กล้ามเนื้อที่ไม่ใช่กล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีการเคลื่อนไหวข้างล่างมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือสั้นๆเลยใช่มันจะสั้นๆนะเหมือนคอเรามันต้องทำงานมากขึ้นบางคนปวดตรงนี้อีกใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราหายใจด้วยใช้กระบังลมลึกๆเนี่ยท้องมันป่องออกเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะเราจับอย่างนี้เราก็จะทราบได้ว่าเราหายใจเข้าไปถึงข้างล่างหรือยังนะครับมันบางคนอาจจะบอกว่าเป็นการหายใจด้วยท้องแต่จริงๆมันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อในท้องนะครับมันใช้กล้ามเนื้อกระบังลมแต่เวลาที่ท้องมันป่องเพราะว่ามันดันลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็อวัยวะในช่องท้องพวกลำไส้ของเราเนี่ยมันอยู่ในนี้มันโดนบีบแคบเข้ามันก็ป่องมานิดหนึ่งนะเป็นแบบนี้ครับทำประมาณกี่ครั้งดีคะอาจารย์ต่อวันถ้าแบบว่าอยากฝึกอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากฝึกจริงๆผมว่าก็มันต้องดูนะฮะเพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งของคนที่เขาทำแบบนี้หรือนั่งสมาธิเนี่ยแล้วทำไม่เป็นมันเหนื่อยมันจะเหนื่อยมันจะรู้สึกแน่นหน้าอกนะครับเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าปกติระบบอัตโนมัติของร่างกายมันรู้ว่าจะต้องควบคุมระดับคาร์บอนไดออกไซด์หรือออกซิเจนในร่างกายเป็นเท่าไหร่แล้วมันจัดให้เราตามนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเรามาทำซะเองเนี่ยมันไม่เคยฝึกมาก่อนมันจะยากละถ้าเราควบคุมแล้วระบบคาร์บอนไดออกไซด์ของเรามันถูกเป่าออกไปเยอะเกินไปเราจะมีอาการแน่นหน้าอกปากชามือชาแล้วก็อาจจะรู้สึกเวียนหัวได้นะครับดังนั้นในตอนแรกเนี่ยที่ทำเนี่ยลองสัก3 ทีถึง 5 ทีก่อนแต่ถ้าเกิดเก่งขึ้นนานกว่านั้นนะครับค่อยๆเพิ่มระยะเวลาเป็นต้นไปนะครับแต่นี้เป็นหนึ่งในวิธีในการหายใจเช่น4-7-8เขาก็ใช้ในการสร้างสมาธิหรือช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็มีวิธีการหายใจแบบอื่นเช่น box breathing อย่างที่เมื่อกี้บอก box เนี่ยก็คือเป็นกล่องมันมี4ด้านนะครับคือเราหายใจเข้าเนี่ยนับ4 วินาทีนะครับเข้าเสร็จปุ๊บก็กลั้นไว้4 วินาทีหายใจออก4 วินาทีกลั้นอีก4 วินาทีแล้วทำอย่างเงี้ยวนไปนะครับอันเนี้ยไม่ใช่เพียงแค่ใช้ในการสร้างสมาธินะครับผมยังใช้ในเวลาที่ผมวิ่งได้ด้วยวิ่งก็ได้เหรอคะอาจารย์บางคนบอกว่าวิ่งต้องหายใจทางปากเท่านั้นใช่ไหมมันเหนื่อยใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาที่เราวิ่งโอเคถ้าเราวิ่งเร็วเต็มที่เนี่ยสุดท้ายก็ต้องหายใจทางปากแต่บางคนจะลองสังเกตได้ว่าการหายใจทางปากเนี่ยมันแห้งใช่ไหมครับใช่ค่ะมันแห้งแล้วก็มันไม่รู้เอาอะไรเข้าไปในปากด้วยแรงดันที่มันมาจากทางจมูกเนี่ยมันก็จะไม่มีถูกไหมครับ
ถ้าเราเป็นแบบนั้นเนี่ยบางคนจะรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติวิ่งก็ไม่ทนนะฮะดังนั้นบางทีเนี่ยถ้าเราหายใจ4-4-4-4แบบ box breathing ในช่วงที่เราออกกำลังกายมันช่วยให้เราหายใจมีประสิทธิภาพมากขึ้นออกกำลังกายมันจะดีขึ้นได้ด้วยครับผมค่ะใช่อันนี้เราอาจจะเผอิญว่าอาจารย์เชี่ยวชาญแล้วอาจารย์วิ่งเลยอันนี้อาจจะเป็นเดินก่อนดีไหมคะอาจารย์4-4-4-4ใช่เราเดินก่อนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับของพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยให้เราสังเกตร่างกายเราเป็นหลักนะครับเรารู้สึกแบบไหนให้เราค่อยๆทำไปเราไม่ต้องฝืนเยอะถ้าเราฝืนเยอะคิดว่าจะต้องทำให้ได้เนี่ยมันจะทำไม่ได้ค่ะไม่น่าเชื่อว่าการหายใจไม่ถูกวิธีอาจเป็นหนึ่งในต้นตอของโรคร้ายหรือว่าโรคร้ายเนี่ยทำให้เราหายใจไม่ถูกวิธีอย่างเช่นว่าถ้าคนไข้อะค่ะเป็นโรคแพนิคเนี่ยก็จะหายใจสั้นๆหรือคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานที่มีน้ำตาลขึ้นสูงๆเนี่ยอาจจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยโอเคเป็น fruity smell นิดนึงหรือกลิ่นแบบผลไม้หรือว่าคนไข้ที่เป็นแบบว่าโรคหัวใจล้มเหลวอย่างเงี้ยค่ะก็จะหายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่คราวนี้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่าการที่เราหายใจไม่ถูกวิธีหรือเป็นโรคต่างๆเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขหรือทำยังไงได้บ้างอะค่ะก็ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าโรคบางอย่างเนี่ยก็ทำให้เรามีวิธีในการหายใจที่ผิดปกติไปได้นะครับมันผิดปกติเพราะตัวโรคไม่ใช่เป็นเพราะว่าการหายใจทำให้เป็นโรคนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันตอนต้นว่าถ้าเราหายใจไม่ถูกต้องนั้นจะเกิดอะไรขึ้นขอเริ่มต้นด้วยโรคบางโรคอย่างที่เมื่อกี้ได้เล่ามาก่อนนะครับเช่นสมมุติเป็นเบาหวานเนี่ยนะฮะแล้วเราน้ำตาลสูงมากขึ้นเนี่ยมันจะมีภาวะหนึ่งเราเรียกว่า diabetic ketoacidosis หรือเป็นการเกิดกรดในร่างกายเยอะๆนะครับเพราะว่าอินซูลินเนี่ยมันไม่มีพอไม่มีปุ๊บมันมีการสลายไขมันเกิดเป็นกรดคีโตนขึ้นมาถ้าร่างกายของเราเป็นกรดเยอะๆเนี่ยมันไม่ชอบนะครับมันก็เลยต้องมีการขับกรดในรูปแบบของคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปด้วยการหายใจนะครับก็จะหายใจลึกยาวเร็วนะครับแล้วก็อาจจะมีกลิ่นของคีโตนซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ากลิ่นคล้ายๆผลไม้นะออกมาได้อันนี้ก็เป็นอาการแสดงของโรคเบาหวานที่มันมีการกำเริบนะครับไม่ได้เป็นเพราะว่าเราหายใจผิดแล้วเบาหวานมันกำเริบใช่ไหมฮะหรืออย่างเมื่อกี้แพนิคแพนิคเนี่ยมันก็จะมีภาวะหนึ่งเราเรียกว่า hyperventilation ก็คือเป็นการหายใจที่เร็วและลึกแล้วบางทีอาจจะไม่สม่ำเสมอนะครับคนที่เขามีอาการเนี่ยเขาจะเหมือนจะตายเลยนะเหมือนแบบภาพมันเริ่มมืดลงนะครับปากก็ชาหน้าก็ชามือเท้าเนี่ยเกร็งจีบนะฮะแล้วก็รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะครับเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าร่างกายของเราเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากร่างกายเยอะจนเกินไปการเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายเยอะและเร็วจนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเส้นเลือดในสมองเนี่ยมันจะหดตัวหมดเลยหดตัวปุ๊บเนี่ยเลือดเลี้ยงสมองไม่พอเกิดอาการแบบนี้ได้นะครับนั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นแบบนี้มันเกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมันหายไปถ้าใครเคยรักษาคนไข้แบบนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นเขาเอาถุงไปครอบปากครอบจมูกครอบทำไมเขาครอบเพื่อที่จะให้คาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายสูงขึ้นมาอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นแต่ว่าเราก็มีวิธีแก้สมมุติว่าคุณรู้ตัวว่าเป็นแพนิคแล้วรู้ว่าเนี่ยกำลังไฮเปอร์เวนทิเลตอยู่แล้วมันแก้ไม่ได้ไม่สามารถใช้สมาธิในการข่มตัวเองให้หายใจถูกต้องได้แล้วเราไม่มีหมออยู่ตรงนั้นแล้วเราทำยังไงล่ะนะครับวิธีง่ายๆสำหรับผมนะครับเอามือขึ้นมา2มืออย่างเงี้ยแล้วประกบที่ปากที่จมูกแล้วก็หายใจเข้าไปนั้นเลยเหมือนถุงเลยมันครอบอย่างนี้ใช่แค่นั้นเองมันก็เป็นการเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมาเข้าไปเหมือนเดิมแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขเพราะว่าผมเห็นคนเป็นแพนิคเดี๋ยวนี้เยอะอาจจะด้วยสังคมด้วยโซเชียลมีเดียด้วยการบูลลี่หรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆมากมายก็อันนี้จะเป็นวิธีหนึ่งซึ่งสามารถทำได้เองนะฮะเกิดฉุกเฉินขึ้นมาอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือเรื่องของการหายใจฮะถ้าสมมุติว่าทำให้เกิดโรคต่างๆเนี่ยจริงๆมันเยอะมากเลยนะฮะอย่างประการแรกถ้าเกิดว่าเราสังเกตเนี่ยบางทีเราจะมีการหายใจลึกๆเป็นช่วงช่วงไหนเราเครียดทำไมเราถอนหายใจได้จริงๆมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายอย่างหนึ่งที่เวลาเราเครียดเนี่ยระบบ sympathetic nervous system ที่มันทำให้เราตื่นเต้นมากๆเนี่ยมันออกมาทำงานเยอะนะครับร่างกายเรามันมีกลไกบางอย่างที่เขาคิดว่าอาจจะไปพยายามกระตุ้นระบบที่ตรงข้ามทำให้เรารีแลกซ์ได้มากขึ้นการหายใจลึกๆแล้วก็ปล่อยออกเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นระบบ parasympathetic ทำให้เรารู้สึกสงบลงช้าลงนะครับแล้วก็ไม่เร่งรีบอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งร่างกายเราทำด้วยตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราทำไปแต่ถ้าเรารู้ล่ะถ้าเราสามารถควบคุมมันได้ล่ะอย่างนี้มันแปลว่าเราสามารถควบคุมความเครียดเราได้สิควบคุมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายดังนั้นการทำแบบนี้เนี่ยถ้าเราทำอย่างมีสติแล้วเราหัดมันเนี่ยมันสามารถช่วยได้ที่สำคัญไอเนี้ยมันยังมีความเชื่อมโยงไปถึงอายุที่ยืนยาวด้วยอายุที่ยืนยาวด้วยเหรออาจารย์ยังไงอะคะอย่างปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถทำให้ระบบของร่างกายเรามันช้าลงได้ก็คล้ายๆกับเต่าอะครับ
หัวใจเต้นทีหนึ่งนาทีหนึ่งละ6 ครั้งเองใช่ไหมฮะมันดูเหมือนอยู่ได้นานนะจริงเขามีการศึกษาถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยหัวใจเต้นช้าโดยที่ไม่ได้ช้าจากโรคอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่โรคหัวใจนะครับมันก็จะทำให้คนนั้นเนี่ยมีอายุที่จะยืนยาวมีความฟิตนะเราจะสังเกตว่านักกีฬาหลายคนหัวใจเต้น3-40 ครั้งเองนะครับอย่างแลนซ์ อาร์มสตรองนี่34 ครั้งตอนที่เขาฟิตใช่ไหมฮะใช่ค่ะนั่นอ่ะคือส่วนหนึ่งมันมีการกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกเต็มที่นะครับมันมีการเชื่อมโยงไปในหลายๆเรื่องวันนี้อาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะเช่นบางคนอาจจะเคยเห็นจากนาฬิกา Smart Watch ที่ตรวจ HRV Heart Rate Variability นะครับอันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันมันเป็นตัวชี้วัดว่าระบบพาราซิมพาเทติกของเราเนี่ยทำงานมากแค่ไหนซึ่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถฝึกได้ด้วยการหายใจแค่นั้นเลยนะเราไม่ต้องเป็นสนใจว่าตัวเลขอะไรมันมีอะไรแค่ไหนแต่ถ้าเราทำตรงนี้ก็สามารถช่วยเราได้ครับผมอันนี้ที่อาจารย์พูดเรื่องของไอ้พวกพาราซิมต่างๆเนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยฝึกหายใจไปด้วยหรือว่าหายใจอย่างเดียวแล้วค่อยไปออกกำลังกายหรือทำควบคู่อะไรยังไงดีคะเพื่อจะทำให้เหมือนกับว่าอายุเรายืนขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่าปกติเวลาที่เราพูดถึงเรื่องอายุยืนเราจะพูดในแง่มุมเดียวไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีอย่างถ้าใน YouTube ของผมเนี่ยผมจะพูดไว้6อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกแน่นอนการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างที่2คือการรับประทานอาหารให้มันสมดุลไม่ต้องกินอะไรแปลกๆนะครับอย่างที่3การพักผ่อนนอนหลับนะครับให้เพียงพออย่างที่4ก็คือเราเนี่ยใช้เวลาอยู่กับโซเชียลมากจนเกินไปบางทีไปอยู่กับธรรมชาติซะบ้างมันก็ดีอย่างที่5คือการคบคนการอยู่กับสังคมที่เราต้องการที่คิดว่าเป็นสังคมที่ดีน่าอยู่ถ้าคนไหนที่เขาท็อกซิกเราอยู่กับเขาชีวิตไม่โอเคแน่นอนอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของยาเสพติดใช่ไหมคือทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ longevity หรืออายุที่ยืนยาวทั้งหมดเลยเราจะไปฝึกเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันคงไม่ได้ต้องฝึกครอบใช่ไหมใช่ครับใช่แต่เพิ่นวันนี้มาคุยเรื่องของการหายใจก็เลยบอกว่าอุ๊ยหายใจนี่มันก็ช่วยได้จริงๆเนาะอาจารย์ใช่ครับช่วยได้เยอะเลยทีเดียวฮะเราจะอายุยืนขนาดไหนสามารถวัดได้จาก VO2 max VO2 max ก็คือปริมาณออกซิเจนที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ตอนออกกำลังกายขนาดหนักกล่าวโดยดร. ปีเตอร์ เอสเทียที่ทำวิจัยเกี่ยวกับ longevity อาจารย์แทนมีความคิดเห็นกับ VO2 max ยังไงบ้างคะก็ต้องบอกว่ามันมี3ประเด็นที่เดี๋ยวนี้พูดถึงกันว่าสามารถทำให้เป็นเครื่องชี้วัดในการอายุยืนของเราได้หนึ่งในนั้นก็คือ VO2 max ซึ่งมันมีความหมายว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถใช้ออกซิเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราหายใจเนี่ยทุกคนปอดเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากเช่นสมมุติว่าคนที่เป็นเพศเดียวกันสูงเท่ากันแต่คนนึงเนี่ยออกกำลังกายวิ่งมาราธอนอีกคนนึงไม่ทำอะไรเลยวันๆนะฮะเราจะสังเกตว่าคนที่เข้าไปออกกำลังกายประจำเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะหายใจเข้าไปได้ปริมาณเท่ากันกับเราเป๊ะเลยเขาสามารถออกซิเจนที่มีในปอดเนี่ยไปใช้ได้มากกว่าอันนี้คือนิยามของ VO2 max ซึ่งมันก็มีความเกี่ยวข้องกับการที่เราอายุยืนขึ้นเพราะว่ามันทำให้ร่างกายของเราใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นสร้างพลังงานได้ดีขึ้นนะครับอย่างที่2ซึ่งผมเห็นเรื่องพูดเรื่อง VO2 max เนี่ยก็จะมีเรื่องของสปีดการเดินถ้าเราเป็นคนที่เดินเร็วเนี่ยมันก็จะมีอายุที่ยืนขึ้นอันที่3คือ grip strength หรือแรงการบีบมือถามว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวยังไงกันแน่กับอายุยืนนะครับ VO2 max เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่เราใช้พลังงานการใช้ออกซิเจนได้ดีขึ้นอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับสามารถเอาไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นแต่ว่าการเดินเร็วและ grip strength 2 อย่างเนี่ยมันเป็นการที่เราบ่งบอกว่าระบบประสาทของเราเนี่ยมันมีความทนทานมากนะครับทนทานมากยิ่งเราบีบแรงเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กซึ่งต้องใช้ประสาทในการควบคุมมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับวันนี้แต่ก็เล่าให้ฟังเล่นๆนิดนึงครับค่ะดีค่ะอาจารย์เพราะว่าแปลว่าถ้าเราอยากจะได้ VO2 max เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือออกกำลังกายทำให้หัวใจและปอดเต้นทำงานได้มากขึ้นแล้วก็มี strength ที่อาจารย์บอกด้วยใช่ไหมคะใช่เก็บ strength ต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ครับอย่างวิธีในการเพิ่ม VO2 max เนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเป็นคาร์ดิโอนะครับเช่นวิ่งว่ายน้ำนะฮะหรือว่าบางคนเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะช่วยให้มันเพิ่มขึ้นได้แต่ถ้าอยากให้มันเพิ่มเร็วเวลาที่เรามีจำกัดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าทุกคนก็คงจะมีข้อบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่ว่างเราทำงานเยอะเราเหนื่อยแล้วอยากจะเพิ่ม VO2 max โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งครึ่งชั่วโมงได้ไหมได้ทำไงคะอาจารย์แล้วต่อให้เราวิ่งทุกวันนะมันจะเพิ่มให้เร็วไปกว่านั้นได้ไหมได้คือการออกกำลังกายแบบ HIIT exercise แบบ HIIT ก็แปลว่าต้องสลับช้าเร็วอะไรอย่างนี้ใช่ครับคือ HIIT เนี่ยมันหลักการถ้าใครไม่เคยได้ยินมาก่อนมันคือ High Intensity Interval Training นะครับคือหนักเป็นช่วงๆแล้วเป้าหมายของมันก็คือพยายามที่จะให้หัวใจของเราเต้นเร็วที่สุดให้ร่างกายของเราเหนื่อยที่สุดในช่วงเวลาสั้นๆนะครับมันเป็นการให้เราได้ลิ้มลองสภาวะที่ร่างกายเรามันไปให้สุดเป็นยังไง
แล้วพอร่างกายเรามันรู้จักกับภาวะนี้บ่อยๆเข้าแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวข้างในว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องเจออีกแน่ๆเลยไอ้ความเครียดขนาดนี้ทำยังไงก็ได้ให้แข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะต่อไปมันสามารถทนทานพวกนี้ได้หนึ่งในวิธีที่ร่างกายมันทำก็คือเพิ่มการใช้ออกซิเจนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนั่นก็หมายความว่าเพิ่ม VO2 max ของร่างกายนั่นเองนะครับส่วนฮิตเนี่ยก็ถ้าใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วอยากจะเก่งไปกว่านั้นเช่นนักกีฬาเนี่ยเราก็จะทำฮิตประมาณสัก 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะแต่บางคนบอกว่าทำทุกวันเลยได้ไหมมันได้เหมือนกันแต่ว่านั่นแปลว่าคุณไม่ได้ทำฮิตจริงๆมันไม่ได้เหนื่อยจริงๆเพราะถ้าเหนื่อยจริงๆเนี่ยร่างกายไม่ไหวนะมันต้องใช้เวลาพักบ้างครับก็หมายถึงว่าคุณทำฮิตแล้วเนี่ยคุณก็ต้องพักให้มันฟื้นก่อนแล้วค่อยกลับไปทำใหม่ถูกไหมคะถูกต้องไม่ใช่ทำต่อเนื่องอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่พังหมดคราวนี้เนี่ยค่ะมีไปอ่านงานวิจัยของที่ญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะอาจารย์ก็เป็นงานวิจัยที่บอกว่าเอาคนแก่มา2กลุ่มเนี้ยค่ะอายุประมาณ70อัพอย่างเงี้ยกลุ่มนึงก็คือออกกำลังกายเดินเฉยๆเดินให้ได้ประมาณแบบว่าเท่าไหร่นะเขาบอกว่าประมาณ 2-3 กิโลต่อวันอีกกลุ่มนึงเนี่ยทำประมาณแบบว่าเดินเร็วสลับเดินช้าเหมือนกันแล้วก็วัด VO2 max อย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่ากลุ่มนะที่เดินเร็วสลับช้าปรากฏว่าได้ดีกว่าก็เลยแบบว่าเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเคล็ดลับก็คือทำแบบว่าช้าเร็วโดยไม่ต้องเยอะมาก30นาทีก็น่าจะโอเคแล้วไหมคะใช่ครับก็อย่างที่ถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยฮะบางคนเขาจะมีเพดานเขาตันเขาวิ่งทุกวันเลยทำไมไม่เห็นจะวิ่งดีขึ้นเลยเวลาก็ไม่เห็นจะเร็วขึ้นเลยนะครับก็เนี่ยซ้อมทุกวันไม่เห็นเก่งขึ้นเลยวิธีก็คือใส่ฮิตเข้าไปสักสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยเพิ่มระดับความแข็งแรงได้อีกอันนี้ก็จริงๆใช้ในนักกีฬาก็ได้ผมก็ใช้ของผมเองเนี่ยแล้วอาจารย์มีทริคอะไรนอกจากฮิตอีกไหมคะอาจารย์ก็มันจะมีการเอ็กซ์ไซส์แบบอันนึงเรียกว่า exercise snacks นะครับเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างที่จะใหม่มันออกมาไม่นานนี้เองนะครับคือเราเคยสังเกตไหมครับว่าวันหนึ่งเวลาที่เรากินของกินเล่นน่ะกินนิดเดียวเองไม่เห็นอิ่มเลยทำไมอ้วนได้เหมือนว่าเรากินขนมชิ้นนึงแล้วโหแคลอรี่สูงถ้าเราทำในทางตรงกันข้ามล่ะมันมีเอ็กซ์ไซส์อะไรไหมที่เหมือนเป็นการกินขนมอย่างเงี้ยแต่ว่ามันให้ผลประโยชน์ที่สูงมากๆในที่นี้ก็คือ exercise snack มันมีความหมายว่าถ้าเราออกกำลังกายที่เหนื่อยเต็มที่1นาทีต่อครั้งแล้วทำอย่างเงี้ย 3-5 ครั้งต่อวันมันก็เทียบเท่ากับการออกกำลังกายแบบปกติเลยเหมือนกับคุณไปวิ่งครึ่งชั่วโมงแต่ว่าวิ่งครึ่งชั่วโมงมันไม่มีใครหรอกครับที่สามารถวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ของตัวเองได้มันเป็นไปไม่ได้เราเต็มที่ก็อย่างดีแค่1นาทีนี่คือจะเต็มเกลือแล้วใช่ไหมครับแต่นี่หมายความว่าถ้าเราออกกำลังกาย1นาทีที่แบบเหนื่อยเต็มที่เช่นถ้าเราสมมุติเราอยู่ในห้องนี้นะเราไม่มีพื้นที่ไปวิ่งเราทำได้ไหมก็ได้เช่นบางคนอาจจะทำถ้าใครรู้จักเบอร์ปี้ก็สามารถทำเบอร์ปี้ได้บางคนทำไม่ได้ก็สควอตแล้วก็กระโดดก็ได้หรือบางคนสควอตแล้วมันปวดเข่าก็สควอตไปครึ่งนึงแล้วก็กระโดดเท่าที่เขาทำได้ทำไปจนเหนื่อยเต็มที่เลยให้มันค้างไว้อย่างเงี้ยสัก1นาทีแล้ว1นาทีทุกคนมีเวลาอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่1นาทีทุกคนจะไม่มีใช่ไหมสมมติว่าถ้าเราเป็นหมอเนี่ยเราอยู่เวรกันเยอะๆเราอาจจะไม่มีเวลาไปวิ่งเนาะเราอาจจะกลัวโดนตามเราก็อยู่อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย3 ครั้งต่อวันซึ่งก็3 นาทีต่อวันยังไงใครก็มีเวลาอยู่แล้วแปลว่า3 นาทีต่อวันเนี่ยอาจารย์เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าทำปุ๊บหยุดปุ๊บแล้วก็ทำเลยคือเราสามารถทำเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมคะใช่ครับทำเมื่อไหร่ก็ได้เลยไม่มีการกำหนดว่าต้องเป็นอันนี้คือจริงๆอันนี้มันเป็นคอนเซปต์นึงที่เรียกว่า VUPA นะครับ Very Intense Lifestyle Physical Activity นะมันเป็นคอนเซปต์ใหม่จริงๆเขาเพิ่งจะเจอมีวิจัยตัวนี้ออกมาไม่นานนะเองน่าจะประมาณต้นปีนี้เองหรือปีที่แล้วเนี่ยฮะคนสมัยนี้ชอบนั่งหน้าคอมออกกำลังกายน้อยลงทุกวันใส่หน้ากากอนามัยทำให้คุณภาพการหายใจมันไม่ดีไหมคะอาจารย์ตรงนี้มันมีส่วนนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรานั่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าท่าทางของเรานั่งยังไงด้วยนะฮะหรือบางคนเนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์มือถือใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้การหายใจลำบากมากขึ้นถ้าเรานั่งงอตัวอย่างเงี้ยหรือว่าเรานอนหรือเราตัวอ้วนมากๆมันก็เป็นการกดกระบังลมของเราหายใจก็ไม่ถูกต้องไม่เต็มที่นะครับการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยมันต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีเหตุมีผลของมันนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ใส่จะมีอันตรายมากกว่าเดิมอย่างเช่นในช่วงโควิดระบาดอย่างเงี้ยมันก็อันตรายถูกไหมครับหรือในช่วงที่ PM 2.5 สูงถ้าคุณออกไปข้างนอกต่อให้คุณหายใจถูกต้องยังไงแล้วเอา PM 2.5 เข้าไปในร่างกายอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นมันเลยเป็นที่มาของการใช้หน้ากากนะครับแต่แน่นอนว่าการใช้หน้ากากมันหายใจยากขึ้นใช่ไหมฮะมันอาจจะทำให้เราได้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวอากาศออกซิเจนเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงอย่างไรก็ตามถ้าคุณเป็นคนที่เป็นปกติไม่ได้มีโรคปอดหรืออะไรเนี่ยไม่มีปัญหานะปกติเลยนะจะมีข้อยกเว้นแค่คนที่มีโรคปอดเท่านั้นแหละที่อาจจะใส่แล้วก็ออกซิเจนตกพวกนี้หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ข้างพวกนั้นก็อาจจะใส่ไม่ได้หรือในเด็กที่ต่ำกว่า2 ขวบก็อาจจะใช้หน้ากากไม่ได้ครับผม
ค่ะคราวนี้ถ้าเราจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากอนามัยเงี้ยค่ะอาจารย์ออกไปข้างนอกเงี้ยมันมีกำหนดระยะเวลาไหมสมมติว่าอาจารย์บอกว่าคนปกติทั่วไปก็ใส่ได้ตลอดเลยแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยเงี้ยค่ะจำเป็นต้องออกข้างนอกอ่ะเราจะมีวิธีแก้หรือว่าต้องถอดออกนิดนึงแล้วใส่กลับเข้าไปข้างในหรืออะไรยังไงอะคะอาจารย์โดยทั่วไปผู้ป่วยที่จะมีปัญหานะครับมักจะเป็นผู้ป่วยที่ต้องใช้ออกซิเจนอยู่แล้วนะครับดังนั้นในคนพวกนี้นี่วิธีแก้ไขก็คือเอาออกซิเจนใส่แล้วเอาหน้ากากทับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะนะครับก็คือเข็นไปอย่างนั้นเลยไปอย่างนั้นเลยแล้วเดินพร้อมไปอย่างนั้นเลยใช่ครับก็จะแก้ที่ดีใช่ครับแล้วมันต้องเลือกหน้ากากด้วยไหมคะอาจารย์หรือว่าแค่หน้ากากอนามัยธรรมดาก็โอเคละโดยทั่วไปในคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะใส่ N95 ไม่ไหวค่ะเพราะว่ายิ่งมันเป็น N95 เนี่ยความละเอียดของตัวกรองเนี่ยมันจะสูงมากเลยนะครับอากาศหรืออะไรผ่านเข้ามาได้ยากกว่าหน้ากากที่เราใส่กันธรรมดาดังนั้นในคนที่มีโรคปอดเนี่ยหรือมีโรคอะไรแล้วแต่ที่ทำให้เหนื่อยเนี่ยหน้ากากธรรมดานะครับแต่ว่าแนะนำว่าต้องพยายามให้มันแนบกับหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านล่างนะครับเพราะว่าพวก PM 2.5 หรืออากาศที่มันไม่บริสุทธิ์มันมีปัญหามันก็เข้าในช่องพวกนี้นะครับมันไม่เข้าข้างหน้ามันเข้าข้างๆนั้นก็ต้องพยายามให้มันแนบกับหน้าไว้หรือบางคนเขาก็อาจจะเอาเทปมาแปะก็ช่วยได้บ้างครับผมก็หมายถึงว่าเวลาจะออกไปก็เช็คนิดนึงว่ามันแนบหน้าดีไหมหรือกับญาติเราดีไหมใช่ไหมคะก่อนที่เราจะแบบใส่ออกซิเจนแล้วก็หน้ากากใช่หรือวิธีทดสอบง่ายๆถ้าเราไม่ดูกระจกเลยหรือคนอื่นดูให้เราเนี่ยเราก็ลองใส่เสร็จปุ๊บแล้วลองเอามือไว้ข้างๆแล้วลองเป่าลมดูถ้าเกิดเราเป่าลมแล้วมันออกข้างๆหมดนี้หมดเลยก็รั่วไม่เวิร์กใช่ไม่เวิร์กแต่ถ้าเราเป่าเราก็คือยังแนบอยู่ก็คือได้ไปได้ละใช่ครับใช่เวลาเราตื่นเต้นเนี่ยชอบหายใจสั้นลงเวลาเรารู้สึกไม่ดีชอบถอนหายใจหรือว่าเวลาเราเศร้าเนี่ยก็ชอบสะอึกสะอื้นร้องไห้อาการเหล่านี้หรืออารมณ์เหล่านี้ค่ะอาจารย์เกี่ยวข้องกับการหายใจยังไงบ้างไหมคะตัวอารมณ์นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดมากเลยกับระบบอัตโนมัติเมื่อกี้ที่เรากล่าวกันนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราตื่นเต้นมันก็จะคล้ายกับคนในสมัยก่อนซึ่งจำเป็นจะต้องหนีภัยอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นระบบ sympathetic nervous system ทำให้เรามีหายใจที่สั้นเร็วนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นนั่นแหละนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยการร้องไห้อันนี้อาจจะแตกต่างกันไปแล้วเพราะว่าสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์นะครับมันส่งผลมากบางคนจะมีการหายใจที่ไม่ค่อยสัมพันธ์กันก็เกิดอาการที่สะอึกสะอื้นได้เป็นบางครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่คนบางคนร้องไห้ก็ไม่สะอึกสะอื้นก็มีนะใช่ไหมฮะใช่ค่ะเราบางคนร้องไห้ยังหน้าสวยเลยค่ะอาจารย์ใช่ครับอันนั้นอาจจะดารานะครับ แล้วถอนหายใจอะคะอาจารย์ถอนหายใจเนี่ยมันต้องบอกว่าอย่างเมื่อกี้ตอนต้นผมก็ได้กล่าวไปว่ามันอาจจะเป็นปฏิกิริยาของร่างกายอย่างหนึ่งซึ่งพยายามจะแก้ไขภาวะความเครียดตึงเครียดในร่างกายต่างๆออกไปได้เพราะว่าในภาวะตึงเครียดเนี่ยเป็นระบบซิมพาเทติกใช่ไหมครับเราก็จะเกร็งตัวหายใจถี่สั้นบางทีก็หยุดหายใจไปเลยนะครับแล้วร่างกายรู้สึกว่าไอ้เนี่ยไม่ดีละนะครับก็เลยทำการถอนหายใจลึกแล้วก็เฮ่อออกมาทีหนึ่งอันนี้มันจะเป็นการกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกซึ่งมันก็เหมือนเป็นการแก้ไขสิ่งที่ร่างกายมันทำแล้วมันเกร็งจนเกินไปนั่นนะครับค่ะแล้วเราก็สามารถใช้ที่อาจารย์บอกว่านับ4 หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะอาจารย์เนาะใช้ได้ครับผมที่เราสะอึกเพราะเราดื่มน้ำไม่พอแค่พูดว่าน้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองไปเรื่อยๆหรือทำให้เราตกใจเนี่ยก็สามารถทำให้เราหายสะอึกแล้วเนี่ยจริงไหมคะอาจารย์อันนี้ผมต้องขออธิบายนิดหนึ่งว่าสะอึกมันคืออะไรก่อนนะครับสะอึกเนี่ยไม่ใช่เกิดจากการดื่มน้ำไม่พอแต่มันเกิดจากทางด้านของกระบังลมแล้วมันทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับบางคนเนี่ยกรดไหลย้อนก็ทำให้สะอึกได้บางคนกินอิ่มจนเกินไปมันก็เป็นการกระตุ้นกระบังลมของเราซึ่งปกติมันควรจะทำงานสม่ำเสมอแต่พอมีอะไรไปกระตุ้นปุ๊บมันก็ทำงานไม่สม่ำเสมอนะครับอันนี้ทำให้เกิดการสะอึกขึ้นมาแล้วจริงๆวิธีในการแก้ไขแล้วเนี่ยมันก็คือการไปกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกเมื่อกี้ที่เราบอกนั่นแหละนะครับแล้วในทางการแพทย์เนี่ยมันมีวิธีกระตุ้นที่มันได้ผลมากกว่านั้นเยอะเลยมากกว่าการแค่พูดไปเรื่อยถ้าเกิดพูดไปเรื่อยมันไม่ได้กระตุ้นอะไรมันอาจจะทำให้เรามีสมาธิอยู่กับการพูดเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าถามผมวิธีที่ได้ผลที่สุดในทางการแพทย์เราคือวิธีที่เรียกว่าวาลซาลวาแมนูเวอร์วาลซาลวาถ้าเราจะทำก็คือหายใจเข้าเต็มที่กลั้นแล้วเบ่งแค่นี้เลยสมมุติว่าผมกำลังสะอึกแล้วมันไม่หยุดทำงี้ขายทางปากทางจมูกแล้วแต่เราพอสุดปอดก็กลั้นแล้วก็เบ่งนิดนึงนับ 1-5 หรือ 10ก็ได้แล้วก็ปล่อยบางทีแค่นี้ก็หายแล้วไม่ต้องมานั่งพูดอะไรยาวๆบางทีพูดไปหลายเดือนอาจจะไม่หายก็ได้พูดไปสะอึกไปพูดไปสะอึกไปอย่างงี้มั้ยถูกต้องครับใช่จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าบางทีแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราหายใจแล้วก็กั้นเมื่อกี้ที่อย่างอาจารย์บอกแล้วก็เบ่งไปพร้อมกันบางคนเขาอาจจะทำสัมพันธ์กันยากนิดนึงค่ะอาจารย์มันจะมีวิธีการนับง่ายๆหรือทำยังไงมั้ยคะอาจารย์ก็พอเราหายใจเข้าเต็มที่นะครับแล้วก็กลั้นแล้วก็
ตอนที่กลั้นเนี่ยเราเบ่งเหมือนกับเบ่งอุจจาระเนี่ยก็นับ1 ถึง 5 ถึง 10ก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นการรีเซ็ตกระบังลมใช่ใช่เหมือนกดปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ทำให้เราแบบโอ๊ยหายสะอึกละใช่ครับทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่สมัยนี้ก็มีบุหรี่ไฟฟ้าทางคลิปของเราอะค่ะก็เคยทำเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามาก่อนส่วนใหญ่คนก็มาคอมเมนต์ว่าแค่บุหรี่ไฟฟ้าเองมีนิโคตินมากหน่อยก็ยังสูบต่ออยู่ดีไหนๆวันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านปอดก็เลยอยากจะถามว่าถ้าคุณมีบุหรี่วางอยู่2อัน1บุหรี่ธรรมดา2บุหรี่ไฟฟ้าคุณจำเป็นต้องเลือกจริงๆคุณจะเลือกอันไหนคะวันนี้คุณไม่มี3ตัวช่วยไม่สามารถโทรหาเพื่อนได้ค่ะต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราเลือกบุหรี่ไฟฟ้าหรือเราเลือกบุหรี่ธรรมดาเนี่ยสิ่งที่ผมคิดนะวันนี้ใช่ไหมครับผมก็สูบแค่วันนี้วันเดียว ดังนั้นเนี่ยอันที่อันตรายน้อยกว่าก็น่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็คงไม่สูบแล้ว ผมต้องเลือกแค่วันนี้วันเดียว แต่บุหรี่ไฟฟ้าต้องบอกว่ามันเหมือนรัสเซียนรูเล็ตนะเพราะว่าบางคนเนี่ยจะเกิดผลข้างเคียงที่เกิดปอดอักเสบรุนแรงได้แต่ก็เดาไม่ได้ว่าคนไหนที่จะเกิดไอ้ปอดอักเสบแบบรุนแรงอย่างนี้ขึ้นมานะครับแต่เราหวังว่าเราจะไม่เกิดก็เลยเลือกนะแต่ว่าเมื่อกี้บอกว่ามันมีความอันตรายที่อาจจะเป็นจากนิโคตินสูงขึ้นเยอะใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันขึ้นอยู่ว่าเราบุหรี่ไฟฟ้ามาจากไหนเช่นถ้าเราเอามาจากที่แบบมันไม่มีแหล่งที่มาเนี่ยฮะอาจจะสร้างคุณภาพของบุหรี่ไฟฟ้าได้ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีการเผาไหม้ที่ผิดปกติแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับนี่ก็น่ากลัวอาจารย์คะเมื่อกี้เกมที่เราคุยกันนะคะอาจารย์เราถามกันเล่นๆเนาะแต่ว่ายังไงแล้วอะค่ะบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังไม่น่าสูบอยู่ดีเพราะมันอันตรายต่อสุขภาพแต่เผอิญว่าที่อาจารย์บอกว่าถ้าสูบวันเดียวเนี่ยจะเลือกบุหรี่ไฟฟ้าเลยอยากให้อาจารย์อธิบายความอันตรายของมันนิดนึงต่อสุขภาพเราอะค่ะอย่างแรกนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดถามคนทั่วไปเขาบอกว่านิโคตินมันก็มีแค่นิโคตินมันไม่ได้มีอะไรอันตรายต้องบอกว่านิโคตินเนี่ยแหละตัวที่ทำให้เราติดถูกไหมแล้วถ้ามีนิโคตินเยอะซึ่งบุหรี่ไฟฟ้ามีเยอะกว่าติดง่ายกว่าติดนานกว่าเลิกยากกว่าอีกต่างหากนะครับแล้วถามว่านิโคตินมีอันตรายไหมมีนิโคตินเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เรามีความดันสูงนะครับถ้าเราใช้นิโคตินเยอะความดันก็สูงมากขึ้นดังนั้นปกติในเวลาที่เขาเลิกบุหรี่เขาก็จะมีนิโคตินในรูปแบบต่างๆเช่นเป็นหมากฝรั่งนะครับเป็นแผ่นแปะหรืออย่างอื่นนะครับพวกนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าคนไข้มีความดันโลหิตสูงไหมถ้ามีเนี่ยเราต้องระวังการใช้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณสูบบุหรี่ไฟฟ้านิโคตินเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะสูบครั้งเดียวเท่ากับบุหรี่มวนนึงเลยโอ้โหเยอะมากปกติมวนนึงเนี่ยมันมีนิโคตินที่ถ้าเป็นบุหรี่ธรรมดาเราจะได้นิโคตินประมาณสัก 1-2 มิลลิกรัมต่อมวนนะครับแล้วซองนึงก็มี20มวนนะแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือเข้าไปครั้งเดียวก็มวนหนึ่งแล้วโอ้โหนั่นกว่าจะหมดแล้วถ้าเกิดว่ามันเอาไปทั้งอันเนี่ยก็เท่ากับเราสูบประมาณ2 ถึง 2 ซองโหเยอะมากเยอะฮะนั้นก็จะได้ปริมาณนิโคตินที่สูงแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นชนิดที่เรียกว่าถ้าในภาษาบุหรี่ไฟฟ้าเขาเรียกว่าซอลนิกนะครับก็คือเกลือนิโคตินนะซอลนิกเนี่ยมันดูดซึมเข้าร่างกายได้เร็วมากเยอะมากบางคนสูบเข้าไปแล้วพอนิโคตินสูงมากๆร่างกายไม่เคยชินเนี่ยมึนหัวแน่นหน้าอกใจสั่นแบบนั้นเลยนะครับเหมือนจะเป็นจะตายเลยถ้าใครไม่เคยสูบนี้มาก่อนก็ต้องระวังซอลนิกมากๆนะฮะแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นครับคุณรู้ได้ยังไงว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่ทำมามันได้มาตรฐานจริงๆบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมี4ส่วนประกอบนะครับสิ่งแรกก็คือถ่านไม่ได้คุณภาพมันอาจจะให้ความร้อนที่สูงเกินไปพอมันความร้อนที่สูงเกินไปสิ่งที่รับความร้อนก็คือขดลวดในนั้นขดลวดพวกนี้ถ้ารับความร้อนที่สูงเกินไปมันจะระเหยมาเป็นโลหะหนักเช่นอาจจะมีปรอดมีตะกั่วมีแคดเมียมต่างๆอยู่ในนั้นและคิดดูถ้าเกิดเราสูดเอาโลหะหนักที่เราไม่ชอบเนี่ยเข้าไปในปอดตรงๆมันเกิดอะไรขึ้นปอดอักเสบได้นะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่ปอดอักเสบบางทีระยะยาวมันก็ไปส่งผลต่อส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะไตกับเม็ดเลือดนะครับหลังจากนั้นก็จะมีในเรื่องของนิโคตินที่เราใส่เมื่อกี้พูดไปแล้วส่วนที่3ส่วนสุดท้ายก็คือน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งน้ำยาเนี่ยต่างคนก็ต่างทำขึ้นมาเองเนาะเราไม่รู้เขาใส่อะไรเข้าไปในนั้นบ้างนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยมีคนแต่งกลิ่นที่เป็นวานิลานะครับโดยใช้สารตัวหนึ่งชื่อไดอะเซทิลตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนเขาใช้ในการทำพ็อปคอร์นแล้วเขาไปศึกษาพบว่าคนที่ทำพ็อปคอร์นอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วมันมีตัวนี้อยู่ข้างในเนี่ยมันมีปอดอักเสบขึ้นมาแล้วก็มีคนใช้บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เกิดปอดอักเสบขึ้นมาจากไอ้ตัวนี้หรือช่วงหนึ่งมีคนใส่ตัวที่เรียกว่าวิตามิน E อะซิเทตตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดปอดอักเสบรุนแรงมากจนต้องเข้า ICU เลยบางทีก็ตายเลยบางคนก็รอดมาแล้วก็ปอดไม่ปกติตลอดชีวิตไม่มีวิธีรักษามีแต่ว่า
พึ่งดวงอ่ะ จะดวงดีดวงร้ายถ้าสูดเข้าไปแล้วไม่เป็นไรโชคดีถ้าโชคร้ายก็เป็นแบบคนที่เขาไม่รอดถ้าตายไปเลยเนี่ยอาจจะสบายแต่ถ้าไม่ตายแต่ว่าต้องใช้ออกซิเจนตลอดชีวิตแล้วมันเหนื่อยเนี่ยโอ้มันแย่นะคุณภาพชีวิตแย่แล้วเราไม่มีทางรู้ว่าในนั้นมันจะมีอะไรอยู่บ้างยิ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ประเทศไทยซึ่งมันไม่ถูกกฎหมายบริษัทที่เขาโฆษณาว่าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าของเขาปลอดภัยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในมีอะไรในเมื่อไม่มีใครตรวจสอบถูกไหมคุณก็ต้องเชื่อใจไม่เชื่อใจใช่แถมในนั้นเนี่ยมันมีสารอยู่ตัวหนึ่งจริงๆก็2ตัวนะครับเป็นสารชื่อ PG ตัวหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งคือvegetable glycerin นะครับเป็นโพลีเอทิลีนไกลคอบแล้วก็ตัว vegetable glycerin 2ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเบสของน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งจะมีประมาณสัก90%กว่าในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าไอ้2ตัวเนี้ยเวลาที่โดนความร้อนที่สูงเกินไปมันจะกลายไปเป็นสารที่ก่อให้เกิดปัญหากับร่างกายได้แล้วด้วยตัวมันเองก็เคยมีคนมาเถียงเหมือนกันว่าด้วยตัวมันเองถ้าทำเป็นฟู้ดเกรดล่ะปกติพวกนี้ใส่ในอาหารได้นะแต่เขาก็พบว่าถ้าสูตรเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ฟู้ดเกรดอีกต่อไปแล้วครับปกติฟู้ดเกรดหมายความว่าเรากินเข้าไปอยู่ในทางเดินอาหารเรามีกรดมีอะไรจัดการกับมันแต่ทางเดินหายใจเราไม่มีกรดครับมันไม่ควรมีด้วยซ้ำไปถ้าเราหายใจมันเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือมันไปทำให้ระบบการกำจัดของเสียในปอดเราเสียไปหมดเลยปอดเราเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการผลิตเมือกเพื่อมาจับเอาสิ่งแปลกปลอมแล้วผลิตเมือกเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีวิธีในการเอาสิ่งแปลกปลอมนี้ไปทิ้งโดยการมีเซลล์ขนที่อยู่ในปอดของเราในทางเดินหายใจเรามีเซลล์ขนคอยพัดเมือกเนี่ยออกมาแล้วเราก็ไอทิ้งออกไปแต่ว่าไอสาร2ตัวเนี่ยด้วยตัวมันเองต่อให้เป็นฟู้ดเกรดก็ตามมันจะไปยับยั้งกระบวนการนี้ทำให้ต่อไปมีอะไรเข้าไปในปอดมันก็ค้างอยู่ในนั้นแล้วไอ้นี่แหละครับที่อาจจะทำให้คุณเกิดมะเร็งปอดในอนาคตได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวและคิดว่ามันปลอดภัยไม่ใช่บุหรี่ธรรมดาที่มีการเผาไหม้สารถึง 7,000 กว่าตัวค่ะก็แปลว่าจริงๆแล้วฤทธิ์ของมันนี่ก็ไม่ได้อันตรายน้อยกว่าเลยนะที่อาจารย์พูดมามันก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับคือสำหรับผมมองว่าถ้าเราสูบแค่แป๊บๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งซึ่งบุหรี่ไฟฟ้ามันทำให้เกิดก็คือมันเป็นปัญหาต่อสังคมค่อนข้างมากลองคิดดูปกติถ้าเป็นบุหรี่ธรรมดาเนี่ยคนที่จะสูบเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ชายตั้งแต่วัยรุ่นถูกไหมฮะแต่ลองดูสิครับถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าใครจะสูบทุกคนค่ะผู้หญิงเด็กใช่ไหมเดี๋ยวนี้เด็กเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าง่ายมากแล้วก็มีการศึกษาว่าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นนานๆบางคนกลายเป็นสูบบุหรี่จริงบางคนก็ติดทั้งคู่เลยนะซึ่งแตกต่างจากเหตุผลที่เขาทำบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาครั้งแรกในโลกนะครับคือจริงๆคนสร้างบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาครั้งแรกในโลกเขามีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะหยุดการสูบบุหรี่ของเขาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าปัจจุบันคนคิดเรื่องนี้ติดทั้งบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็บุหรี่ธรรมดาครับเป็นคนจีนคนหนึ่งค่ะหรือแม้กระทั่งว่าทำให้จากสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็พัฒนาเป็นบุหรี่ธรรมดาด้วยใช่ไหมคะใช่ครับแล้วสุดท้ายก็ติดทั้งคู่ ก็มีอย่างนี้เหมือนกันค่ะอาจารย์คะช่วงนี้มันก็ใกล้สิ้นปีนะคะอาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากพูดเกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 นิดนึงค่ะคราวนี้เนี่ยบ้านเราอะค่ะเมืองไทยเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกๆสิ้นปีหรือก่อนช่วงสงกรานต์นะคะมันจะมี PM สูงมากก็เลยทำให้อะค่ะมีคนไข้ที่มาหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้โรคหอบหืดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายกลไกนิดนึงว่าไอ้พวก PM เนี่ยค่ะมันทำให้เกิดโรค2อย่างหรือทำให้โรค2อย่างนี้ร้ายแรงขึ้นได้ยังไงบ้างค่ะก็ตัว PM 2.5 เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละแหล่งมันก็มีส่วนประกอบไม่เหมือนกันนะครับเช่นสมมุติว่าเราอยู่ในเมืองก็แน่นอนว่ามาจากควันรถนะถ้าเราไปอยู่ต่างจังหวัดบางทีอาจจะเป็นจากการเผาอะไรสักอย่างนะครับแล้วอย่าลืมนะครับบุหรี่ไฟฟ้านี่ก็มี PM 2.5 ที่ออกมานะครับไอ้ควันพวกนี้เนี่ยบางคนเนี่ยแพ้ส่วนประกอบของมันก็จะเกิดอาการที่ตอบสนองไวเกินไปในที่นี้ก็อาจจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลคันจามได้แต่ถ้าเกิดลงไปในปอดบางคนที่มีหลอดลมไวเกิดจากโรคหอบหืดนะครับมันก็จะเกิดอาการกำเริบขึ้นมาตอนนั้นนะส่วนบางคนเนี่ยไม่ได้แพ้มาหรอกครับแต่มันมีสารที่ระคายเคืองโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเช่นผมบอกว่าทุกคนเนี่ยแพ้มะนาวคงไม่จริงแต่ถ้าเกิดคนไหนมีแผลแล้วเอามะนาวเบรกลงไปเนี่ยมันแสบนะฮะทางเดินหายใจเราก็เป็นอย่างนั้นนะครับคือมันไม่จำเป็นต้องแพ้ก็ได้แต่ถ้ามันมีสารที่ระคายเคืองมากๆก็จะเกิดอาการอย่างนั้นขึ้นมานะครับมันก็ทำให้คนบางคนเนี่ยที่ไม่เคยแพ้ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนเกิดอาการทางเดินหายใจขึ้นมาได้ส่วนในคนที่มีปัญหาทางเดินหายใจอยู่แล้วมีโรคปอดอยู่แล้วปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับหลอดลมอักเสบเรื้อรังจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือปอดเป็นพังผืดมันก็จะไวต่อของพวกนี้มากกว่าคนทั่วไปอาการก็จะมักจะกำเริบในช่วงเวลานี้และที่สำคัญครับช่วงปลายปีเนี่ยมันมักจะเป็นช่วงที่มีไวรัสในทางเดินหายใจระบาดอย่างตรงนี้ก็มีไอกรนมีอะไรอื่นใช่ไหมฮะพอมันระบาดปุ๊บคนนี้ก็มีทั้ง2อย่างทั้ง PM ทั้งเชื้อโรคก็ยิ่งทำให้คนเหล่านี้
มีปัญหามากขึ้นในช่วงปลายปีครับก็คือเป็นหนักกว่าเดิมเลยใช่ไหมหนักกว่าเดิมเลยใช่คราวนี้เราจะปฏิบัติตัวไงคะอาจารย์นอกจากแบบใส่หน้ากากแบบว่าไม่ให้ไปเจอไม่ไปเจอมันไม่ไปยุ่งกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไปวิ่งข้างนอกพูดได้ไงแบบเนี้ยเราจะทำยังไงได้บ้างในการปฏิบัติตัวจริงๆก็อยากจะให้มีการจัดการเรื่องนี้จริงจังเนาะเพราะมันหลายปีแล้วมันไม่หายไปไหนแล้วปัญหาของคนเราเนี่ยคือพอมันอยู่กับของพวกนี้นานๆมันชินไม่อยากให้ชินนะครับเหมือนกับถ้าเราไปอินเดียปากีสถานอย่างเงี้ยโอ้พี AQI เท่าไหร่แบบ300 500อย่างเงี้ยจะสูงที่สุดในโลกอยู่แล้วเรายังแล้วคนเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นไม่อยากให้ชินแบบนั้นนะนั้นประการแรกเนี่ยที่เราต้องดูก็คือตรวจเช็คสภาพอากาศก่อนว่าข้างนอกเป็นยังไงดูตัวเองด้วยว่ามีโรคประจำตัวไหมถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวโรคปอดโรคหัวใจโรคอะไรพวกนี้แค่ AQI เกิน50ก็ไม่ควรจะออกไปจากบ้านแล้วถ้าออกไปจริงๆก็หน้ากากดีๆแล้วกันนะครับอันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วไม่ควรจะออกไปแล้วก็หายใจสบายๆไม่ได้นะส่วนคนที่แข็งแรงก็อาจจะแบบ AQI เกิน100ก็เริ่มน่าต้องระวังแล้วนะแล้วถ้าวันไหนฝุ่นเยอะไม่ควรไปออกกำลังกายข้างนอกต่อให้คุณแข็งแรงก็ตามเหตุผลเพราะว่าในช่วงที่เราออกกำลังกายเราหายใจเร็วขึ้นหัวใจบีบตัวเร็วขึ้นเลือดไหลเวียนเร็วขึ้นตอนคุณหายใจเข้าไปเนี่ยไอ้ PM 2.5เนี่ยมันสามารถซึมเข้าไปจนถึงหลอดลมเข้าไปในกระแสเลือดวิ่งทั่วร่างกายได้เลยก็ไอ้ตอนเอ็กซ์ไซส์นี่แหละตอนออกกำลังกายก็คือหนักกว่าเดิมนะครับคนที่ไม่เคยเป็นอะไรมันก็เป็นตอนนี้เนี่ยแหละนะครับนั้นสิ่งแรกคือเช็คก่อน AQI คือเท่าไหร่ตรงไหนยังไงแล้วก็ดูสภาพร่างกายของเราว่าเราออกได้ไม่ได้ถ้าออกไปก็ต้องมีการป้องกันและอย่าออกไปแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนการออกกำลังกายคิดว่าเราไปวิ่งสวนลุมในวันที่ AQI ข้างนอกมันแบบสูง200อย่างเงี้ยแล้วมันจะมันไม่เป็นไรหรอกมีต้นไม้ไม่ได้บางคนก็คิดว่ามีหน้ากากไงก็ออกกำลังกายได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ดีเพราะมันจะเป็นการหายใจที่เร็วขึ้น PM 2.5 พวกนี้หน้ากากธรรมดาก็กันไม่ค่อยอยู่ถูกไหมฮะมันต้องเป็นหน้ากากพิเศษอย่างเช่นแบบ N95 KN94 อะไรพวกนี้นะฮะถึงจะพอกันได้บ้างไม่งั้นก็ไม่รอดใช่แล้วถ้าอยู่ในบ้านก็แน่นอนว่าเครื่องกรองอากาศอาจจะช่วยได้นะครับการทำความสะอาดบ้านถ้าให้ดีนะครับก็ใช้เป็นน้ำถูไม่ใช่กวาดเพราะกวาดเสร็จปุ๊บมันฟุ้งก็หายใจเข้าไปอีกเหมือนเดิมก็หมายถึงว่ากวาดก่อนแล้วค่อยถูหรือว่าถูไปเลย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 จะดีกว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดคนไหนที่ไวต่อของพวกนี้มากๆกวาดปุ๊บมันก็ฟุ้งทันทีปุ๊บแล้วก็หายใจเข้าไปและไอ้ที่มันฟุ้งเนี่ยจะบอกว่าเครื่องกรองอากาศก็ทำงานไม่ทันนะครับมันกำลังฟุ้งอยู่จริงค่ะส่วนบางคนก็เดี๋ยวนี้เห็นว่ามีไอ้เครื่องกรองอากาศที่เอาไว้ห้อยตรงคอใช่ที่เขาบอกว่าห้อยตรงนี้ไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์เลยทำให้อาจจะปวดกระดูกคอด้วยซ้ำไปใส่นานหนักคอนะฮะหนักคอเหมือนมีเด็กมาขี่คอได้ครับผมแล้วก็อีกอันนึงค่ะอาจารย์ก็คือเห็นบอกว่าถ้าคนไข้เนี่ยค่ะเป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้ประมาณ 25% อันนี้ยังไงบ้างอะคะอาจารย์ต้องบอกว่าคนที่มีโรคหอบหืดอยู่เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งปอดสูงขึ้นกว่าคนธรรมดาแต่ว่าต้องขออธิบายก่อนเพราะบางคนจะบอกว่า 25% เลยเหรอแล้วบางที่ไปฟังมา 45% ที่มันสูงมากเลยเหมือนกับ1ใน2หรือ1ใน4คนมันต้องเป็นมะเร็งแน่ๆเลยไม่ใช่อย่างนั้นครับไอ้ความเสี่ยงที่เขาพูดเนี่ยเขาเรียกว่า relative risk หมายความว่าคนที่เป็นหอบกับคนที่ไม่เป็นหอบเนี่ยถ้าเอามาแล้วจับคนสมมุติว่าคนที่เป็นหอบมี25คนไอ้คนที่ไม่เป็นหอบเนี่ยมีแค่คนเดียวจับตั้งหารกันมันดูเหมือนจะสูงขึ้นนะแต่ว่าความเสี่ยงจริงๆเนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนั้นความเสี่ยงจริงๆเราเรียกว่า absolute risk หมายความว่าถ้าเราไม่ได้เอา2คนมาหารกันเนี่ยมันจะไม่ได้ตัวเลขที่สูงขนาดนั้นนะครับสมมุติถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ย4คนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งปอดที่เป็นมะเร็งปอดนะครับในกลุ่มที่เป็นหอบหืด4คนนะส่วนอีกคนนึงไม่กลุ่มคนที่ไม่เป็นโรคอะไรเลย4คนหาร1คนมันก็1ใน4มันก็ดูเหมือนแบบเยอะมากใช่ไหมแต่จริงๆคือ1คนกับ4คนในจำนวน1,000คนมันก็มากกว่าแค่3คนเนาะมันไม่ได้หนักหนาขาหัดคือตรงนี้ก็ต้องบอกพูดให้สบายใจขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็จริงอย่างที่เขาบอกว่าโอกาสเกิดมะเร็งปอดในคนหอบหืดนั้นสูงขึ้นปัจจุบันเนี่ยเหตุผลเขายังไม่แน่ใจ 100% แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคนที่เป็นโรคหอบหืดก็คือการอักเสบเรื้อรังนะครับการอักเสบเรื้อรังส่วนนี้เนี่ยเวลาเกิดการอักเสบก็จะเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งก็คือมีการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาซึ่งพวกนี้มันสามารถทำลายเซลล์ได้พอทำลายเซลล์ปุ๊บร่างกายก็ต้องซ่อมแซมมันการซ่อมแซมมันบ่อยๆถ้าเกิดประสิทธิภาพในการซ่อมแซมมันไม่ดีก็จะทำให้เซลล์ตัวนั้นเกิดความผิดปกติและอาจจะกลายไปเป็นมะเร็งได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เป็นหอบหืดเนี่ยมันจะทำให้หลอดลมส่วนเล็กๆของเรานะครับมันมีการตีบตันไปมันจะมีคนเป็นหอบหืดจริงๆมีเสมหะนะฮะแต่มันเป็นเสมหะที่เหนียวมากๆเลยเหนียวสุดๆเหนียวจนมันไอออกมาไม่ได้นะครับเหตุผลก็คือว่าพอหลอดลมไวเกินปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการหนาตัวสร้างสารเมือกที่มันเหนียวแล้วมันก็ไปอุดตันตามทางเดินหายใจเล็กๆของเราแล้วถ้าเกิดคุณเอา
สิ่งที่มันแพ้ภูมิแพ้ PM 2.5 หรืออะไรหายใจเข้าไปมันก็ค้างอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้แล้วถ้าในนั้นมันมีสารก่อมะเร็งล่ะก็หนักกว่าเดิมสิมันออกมาไม่ได้ใช่ไหมแล้วยิ่งบางคนสูบบุหรี่อีกอันนี้ก็ไปกันใหญ่บุหรี่ไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้าไปทางเดินหายใจของเราก็ยิ่งทำให้มันแย่เข้าไปใหญ่และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยบางทีไม่ได้มีโรคเดียวนะครับอาจจะมีโรคอื่นเช่นถ้าเป็นโรคอ้วนนะครับโรคอ้วนนี่จะทำให้หอบหืดมันเป็นควบคุมได้ยากมากขึ้นแล้วตัวมันเองก็เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่างๆเยอะแยะไปหมดอยู่แล้วด้วยตัวมันเองเพราะว่ามีการอักเสบในร่างกายดังนั้นมีหลายกลไกครับที่ปัจจุบันเขาพยายามศึกษาอยู่ว่าเกี่ยวอะไรกันบ้างครับนั่นก็แปลว่าหอบหืดก็สามารถลิงก์กับมะเร็งแล้วก็ PM ก็ยิ่งทำให้ลิงก์กับมะเร็งหนักเข้าไปสิคะอาจารย์ใช่ครับโอ้คราวนี้ช่วงนี้ค่ะอาจารย์เราก็ยังอยู่ในช่วงที่มี PM 2.5 ค่อนข้างสูงมากแล้วก็มีงานวิจัยมากมายว่าผู้หญิงเอเชียหลายคนอย่างเงี้ยค่ะสามารถเป็นมะเร็งปอดได้ทันที่ไม่สูบบุหรี่เพราะเขาอยู่ใน PM 2.5 แต่ว่าถ้าเราจะคุยเรื่องของมะเร็งปอดมันคงจะยาวมากๆค่ะอาจารย์ก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วยส่งท้ายนิดๆว่าการดูแลรักษาตัวเองยังไงป้องกันตัวเองยังไงจากการเป็นมะเร็งปอดค่ะก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามะเร็งเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยหลายอย่างรวมกันถึงจะเกิดมันได้นะครับอย่างหนึ่งก็คือปัญหาทางด้านพันธุกรรมของเราอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอยู่แล้วแล้วก็การใช้ชีวิตของเรากับสิ่งแวดล้อมเป็นตัวกระตุ้นมันอีกทีที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาได้แต่ว่าเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าเรามีความเสี่ยงซ่อนอยู่ในร่างกายหรือเปล่าเราทำได้แต่พยายามลดมันให้มากที่สุดนะครับนั้นส่วนหนึ่งซึ่งแน่นอนถ้าเราหลีกเลี่ยง PM 2.5 ได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงค่ะดีสุดแล้วอย่าเอาอะไรไปเติมเข้าไปเช่นบุหรี่ไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสูบเข้าไปถึงแม้ว่าเขาจะโฆษณาว่ามันปลอดภัยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะหายใจมันเข้าไปอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับร่างกายโดยไม่จำเป็นเลยนะฮะความเครียดแน่นอนถ้าพักผ่อนไม่พอเครียดปุ๊บมันเกิดปัญหาขึ้นหลายอย่างแรกก็คือภูมิต้านทานของเราเนี่ยจะอ่อนแอกว่าคนปกติภูมิต้านทานเรามีความสำคัญในการกำจัดเซลล์มะเร็งที่มันเพิ่งเป็นถ้าเราเป็นคนเครียดมากภูมิต้านทานอ่อนแอเกิดมีเซลล์มะเร็งขึ้นมาเซลล์หนึ่งมันก็ยินดีปรีดาเลยมันก็คราวนี้งอกเป็นมะเร็งเริ่มเทิมเพราะว่าร่างกายเราไม่ไปสนใจมันนะฮะความเครียดก็มีส่วนเหมือนกันเกิดการอักเสบต่างๆในร่างกายยิ่งส่งเสริมมะเร็งดังนั้นถ้าคนไหนพักผ่อนเพียงพอเครียดน้อยมันก็ช่วยได้เหมือนกันอาหารอันนี้ก็แน่นอนทุกคนก็พยายามหาอาหารอะไรที่มันต้านอนุมูลอิสระมาซึ่งมันก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้ามีอนุมูลอิสระเมื่อกี้ที่เล่าไปก็ทำให้เซลล์มันเกิดการตายการอักเสบเยอะถ้าเราสามารถต้านมันได้อาหารพวกกลุ่มผักอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะช่วยมันได้เราก็เน้นตรงนี้เยอะหน่อยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเรามีการไปอยู่กับธรรมชาติหรืออะไรพวกเนี้ยอย่างที่ผมบอกจริงๆ6ข้อพื้นฐานครั้งแรกเลยคือมันแทบจะช่วยได้ทุกอย่างนะแต่มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นก็คือคนไหนที่เคยมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งปอดเยอะๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะต้องไปตรวจคนไหนที่เคยสูบบุหรี่นะครับสูบเยอะๆนะครับเกินในภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่าแพ็คเยียร์หมายความว่าจำนวนซองคูณกับจำนวนปีที่สูบมาถ้าเกิดมันเกิน20หรือตั้งแต่20เป็นต้นไปแล้วเนี่ยหรือเราเพิ่งจะเลิกสูบมาไม่นานเนี่ยไม่กี่ปีนี่เองอันเนี้ยควรจะต้องไปตรวจพิเศษนะครับเราจะเรียกว่า low dose CT scan ก็คือทำ CT scan ของปอดนะเพื่อที่จะหาดูว่ามีไอ้ก้อนอะไรที่เราสงสัยหรือเปล่าแต่เราก็จะทำในคนที่มีความเสี่ยงเช่นอายุ55ปีถึงประมาณ80ปีแล้วก็สูบบุหรี่มาเยอะๆเนี่ยพวกนี้ก็ควรจะต้องไปตรวจเจอแต่แรกได้รักษาได้เจอทีหลังไม่ได้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่อุตส่าห์เสียสละมาในวันนี้เนาะก็วันนี้ได้ความรู้เยอะมากนะคะแล้วก็คิดว่าคลิปนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ดูเห็นว่าอาจารย์เนี่ยออกหนังสือเล่มใหม่มาชื่อ Health Talk ขออาจารย์แบบฝากทิ้งท้ายอะไรหน่อยได้ไหมคะได้ครับก็อันนี้เป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตเลยนะครับชื่อ Health Talk กับดร. Tanny ซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมจะพยายามจะเขียนว่าผมสามารถมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนผมก็ไม่ได้เกิดมาแล้วก็เก่งเลยแต่ว่ามันต้องผ่านอะไรมาเยอะนะครับรวมทั้งผมก็อยากจะให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะเรื่องปอดที่ผมเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะบอกสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิธีในการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 นะครับเรื่องโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคปอดก็จะอยู่ในเล่มนี้ด้วยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็คืออยากจะทิ้งท้ายอย่างที่เราคุยกันมาทั้งเอพิโซดนี้นะครับว่าเวลาที่เราหายใจเนี่ยผมอยากจะให้เราหันมามองดูซิว่าเราหายใจยังไงกันอยู่วันนี้กลับไปก็ลองเช็คกันดูนะครับการกระตุ้นระบบparasympathetic อย่าลืมสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสงบมากขึ้นนอนหลับพักผ่อนได้ดีลดความเครียดแล้วก็ร่างกายเราสามารถที่จะแข็งแรงได้มากขึ้นนะครับและนี่คือ Doctor's Talk Podcast รายการที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะเจอกันอพิโซดหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับ